มี admission date ไปเข้าโรงพยาบาลเมื่อไหร่รู้แต่ว่าปี 2012 แต่ไม่รู้เดทนะคะถ้าทำ statistic re-identification คือใช้สถิติของภาพรวมทั้งหมดมา identify ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้เป็นกราฟนะคะภาพแรกทางนี้ทางด้านขวานะคะทางด้านซ้ายโทษทีอันนี้คือ Data จริงบอกว่ามีเดทนะคะ frequency ของ Data หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยทำ de-identification แล้วภาพสถิติเปลี่ยนไปนั้นใครบอกว่าจะจับ pattern จากสถิติ Data จับไม่ได้เพราะสถิติของภาพมันเปลี่ยนไปด้วยคือเขาอันนี้ก็ทำลึกลงไปนี่มาจากงาน research อันนึงอันนี้ก็คือเพื่อให้รู้ว่าจริงๆไม่ต้องทำ encryption ก็ได้ทำ anonymization ก็ได้เพราะว่าเวลาเราทำ encryption ปัญหา2 อย่าง encrypt ตรงไหน encrypt ข้อมูลที่อยู่บนที่เราเก็บหรือ encrypt ข้อมูลระหว่างที่มันเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งอันนี้คือประเด็น2 อันที่ต้องเจออันที่ 2จะใช้คีย์อะไรดีจริงๆต้องมีออกใช้อัลกอริทึมอะไรอีกนะวิธีการอีกเพราะฉะนั้นประเด็นของ encryption เนี่ยแล้วเรามาใช้ใน healthcare ซึ่งใหญ่มากแล้วก็ individual มากเนี่ยต้องมีคีย์ให้ทุกคนเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะก็อันนี้ก็ให้มีสไลด์เดียวเรื่อง encryption decryption นะคะก็คิดว่าทุกคนคงพอทราบเรื่องนี้อันนี้สำคัญมากก่อนที่จะทำ encrypt หรือทำ anonymization ต้องรู้ว่า data ของเราคืออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำ privacy ได้หรือทำ data protection ได้ต้องบอกด้วยว่า data sensitive ของเราเนี่ยคือ data อะไรบ้าง HN sensitive ไหมชื่อ sensitive ไหม symptom ICD-10 ไหม record prescription ต่างๆ doctor name family record sensitive มานี่เป็นตัวอย่างแล้วถ้า non sensitive บอก address sensitive ไหมไม่อาจจะไม่ mobile phone แต่ถ้าไปพูดถึงกสทช mobile phone สำคัญถูกไหมที่มีเรื่องกันนะที่เอา mobile phone ไปขายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะงั้นเวลา sensitive กับใครต้องดู context ของงานแอปพลิเคชันนั้นด้วยแล้วก็ emergency contact ไม่ควรจะ sensitive ใช่ไหมเพราะว่าเกิด emergency บอก sensitive encrypt แล้ว anonymize แล้วใครจะดูได้อันนี้บางครั้งเราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เป็น public ได้เมื่อไหร่เป็น private ได้ไม่ใช่แค่นั้น user คนที่จะ access เข้าข้อมูลก็ต้องแบ่งด้วยแบ่งอะไรคนไข้แน่นอนด็อกเตอร์ใครล่ะพยาบาลเกี่ยวข้องไหมแลบเกี่ยวข้องไหมฟาร์มาซิสเกี่ยวข้องไหม Family Member ใครที่จะให้ที่ close กับเราเลยเราคิดว่าเราเปิดเผยให้เขาได้ Insurance นะเห็นไหมฮะคือจะมีปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องเยอะอาจารย์เรียกว่าโชว์คำถามมากกว่าคำตอบนะใช่นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลไว้บนคลาวด์นี่เป็นสิ่งที่ Data leak กันบ่อยๆโดนแฮกกันบ่อยๆตอนนี้ปีที่แล้วปีเนี้ย59 Healthcare Data เป็น target ของการ attack แล้วโดนกันเยอะมากด้วยนะคะทุกเกือบจะ Healthcare Provider หลายรายโดนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เวลาเราจะไปเอาข้อมูลจาก PHR ของเราบนมือถือไปขึ้นคลาวด์สิ่งที่ต้องทำจะทำ anonymization หรือทำ encryption ต้องจัดการอย่าไปเป็นแบบเปลือยๆอุณหภูมิเท่าไหร่เป็นอาการเป็นไงเปิดเผยหมดอันนี้คือภาพนุษย์รัฐทำได้แล้วหลักการ encrypt ไม่ได้ encrypt ทั้งก้อนสามารถเลือกได้ว่าจะ encrypt เฉพาะ attribute นี้เฉพาะข้อมูลตรงนี้เท่านั้นก็ได้นะคะเมื่อไหร่ sensitive เราสามารถทำได้นะคะอีกอันหนึ่งที่คืออาจารย์ชอบพูดเรื่องนี้ Data Life Cycle
เออคือ Data มีวงจรชีวิตของมันนะใน Healthcare เนี่ยมีไหมมี Data เกิดขึ้นใช่ไหมเราเกิดขึ้นมาปั๊บเราก็ generate data แล้วระหว่างเรามีชีวิตเราก็ generate data อีก data พวกนั้นก็ต้องเก็บไว้ somewhere ต้องมีเก็บไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ต้องเก็บสักที่หนึ่งนะคะมีการใช้ data เราโรงเรียนใช้ไหมโรงเรียนอนุบาลใช้ไหมใช่ไหมทุกอย่างอ่ะไม่ใช่แค่เฉพาะอันนี้คือไม่ใช่เฉพาะข้อมูลสุขภาพข้อมูลอื่นๆด้วยแต่ข้อมูลสุขภาพก็ต้องมีพวกนี้การใช้งานการเก็บรักษาทำไมโรงพยาบาลเขาบอกว่าอะไรนะเวชระเบียนหลัง10 ปีแล้วทำลายถูกไหมฮะแต่จริงๆถ้าเราอยู่บนเอสนิกเราเก็บ almost forever เลยนะเราสามารถที่จะเก็บได้เมื่อก่อนเวชระเบียนทำลาย10 ปีเพราะอะไรไม่มีห้องจะเก็บข้อสอบอาจารย์ส่งข้อสอบ10 ปีทำลายแต่จริงๆนะ10 ปีทำลายนี่มันจะเยอะมากเก็บไว้ห้องนี้ยังไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปี 2 ปีถ้าเด็กจบไปแล้วนะคงไม่มีเด็กคนไหนจะมาแก้เกรดใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่คอนฟอร์มกับ10 ปีโอ้โหไม่ไหวบวกอาจจะกินก่อนนะคะก็ retention เป็นประเด็นใหญ่มัน data removal เมื่อไหร่เราต้อง remove อันนี้ก็จะเป็นประเด็นถึงแม้ว่าเราบอก privacy ถ้าใครเก็บไว้ forever สามารถ trace back กลับไปได้ว่าโอ้โหคนที่ตายไปแล้วเนาะมีอาการแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะก็อันนี้ก็เป็นจุดเป็นอันสุดท้ายที่จะได้สุดจะไม่ได้พูด privacy มากนะแต่ว่าพูดถึงเทคนิคว่าเวลาจะ protect privacy ของเราเนี่ยมันมีปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงเยอะโดยเฉพาะคนที่ดูแลระบบและคนที่คิดว่าจะทำยังไงแต่ PHR อาจารย์คิดว่าเลี่ยงไม่ค่อยได้แล้วนะคะคงมาแต่คนที่ดูแลระบบจะต้องคำนึงถึงว่าจะทำยังไงถึงจะให้ระบบมันsecureเราบอกแล้วsecureไม่ต้องsecureโอ้โหทั้งก้อนเลยเราก็คิดว่าบางส่วนเราคงเปิดได้บางส่วนเปิดไม่ได้แล้วใครเป็นคน access กับข้อมูลอันนั้นเป็นจุดสำคัญนะคะก็มันขอจบตรงนี้ได้ไหมคะว่าอาจารย์ให้มุมมองเรื่องเทคโนโลยีได้อย่างเยี่ยมเลยนะครับเทคโนโลยีที่ IoT บ้างนะครับคลาวด์บ้างโมบายต่างๆซึ่งจริงๆเราเห็นเขาลางเรื่องนี้มานานหลายปีแล้วล่ะนะครับท่านที่เข้า TMI มาหลายปีผมทราบว่าอย่างอาจารย์สรัญยูกรรมการสมาคม TMI เราหลายรอบก็จะเป็นคนเล่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare เราแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ในต่างประเทศเองผมก็เห็นเขาลางมาอย่างน้อยก็ 3-4 ปีนะครับแต่ว่าก็มันมาบัวจริงๆก็ปี 2 ปีเนี่ยนะครับที่เทคโนโลยีมันเริ่มมีอินโนเวทีฟมากขึ้นเริ่มแมทัวร์ขึ้นนะครับยังไงก็ตามจริงๆแล้วในมุมผมนะครับจริงๆผมวันนี้จะไม่แตะเรื่อง personal healthcare แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้มากนักนะครับเพราะส่วนหนึ่งเกิดจากส่วนผลเชี่ยวชาญกว่าแล้วก็เล่ามาเยอะแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วต้องยอมรับนะครับว่าต่อให้เทคโนโลยีมันมีมาแรงกระแสช่วงนี้นะครับเทคโนโลยีไม่ได้ทัวร์ทีเดียวถึงขนาดที่จะreal application จริงในทางการแพทย์เท่าไหร่อาจจะมีข้อยกเว้นบ้างบางตัวนะครับผมยกตัวอย่างมีคนทำ study แล้วพบว่าใน study น่าจะเพิ่ง release มาได้ประมาณปีนึงนะว่าเซนเซอร์จาก variable device ที่เราวัด vital sign ทั้งหลายเนี่ย accuracy ของมันยังมีความน่าเป็นห่วงแล้วถ้าท่านไปเสิร์ชใน Google Play นะครับก็จะเห็นเลยครับว่าโอ้โหมันมีแอปแบบนี้เยอะมากมายแล้วมันไม่เคยบอกว่ามันวัดได้เชื่อถือแบบ validate ดีแค่ไหนยังไงผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แค่ไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงอันหนึ่งนะฮะแล้วก็โจทย์ระยะยาวอาจจะเป็นเรื่องของการอะไรจะเป็นตัวสแตมป์ว่าแอปเนี่ยดีหรือแอปเนี่ยไม่ดีจะใช้กลไกตลาด
หรือใช้ consumer knowledge หรือเปล่าหรือจะต้องมี authority บางอย่างมาควบคุม FDA ของอเมริกาเริ่มมีแล้วนะครับก็คือว่าถ้าเป็นซอฟต์แวร์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง treatment หรือ diagnosis เขาก็จะเข้ามาควบคุมมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของ consumer ใช้งานทั่วๆไปแล้วมันไม่ได้ใช้เพื่อประโยชน์ของการวินิจฉัยหรือรักษาโรคโดยตรงหรือไม่ได้เคลมเช่นนั้นเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งช่วยวัดเครื่องมือช่วยเตือนเครื่องมือช่วยสอนถ้าแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไปไม่ถึงนะครับเมืองไทยเราเป็นไงครับอยครับนะครับไม่อยากจะพูดนะครับไม่รู้มีตัวแทนอยแบบผมไม่เคยเห็นตัวแทนอยมาในงานประชุมทีไปนะครับก็ทุกวันนี้โรงพยาบาลยังเซ็นใบยสอยู่เลยฮะใช่ไหมครับหมอยังต้องเซ็นใบยสเป็นใบอยู่เลยนะครับยสคือยาเสพติดให้โทษนะครับซึ่งตามกฎหมายต้องรายงานให้กับทางอยทุกเดือนนะครับโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของ personal privacy ในมุมของ personal health care เนี่ยจริงๆแล้วผมเล่าในส่วนที่ผมคิดว่ามองในมุม apply เป็นหลักการใน health care นะครับแต่ไม่ยึดติดกับเทคโนโลยีมากเพราะผมรอให้นี่มาทัวร์แล้วเดี๋ยวคงมีรอบที่จะมีมาอัปเดตแล้วก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญคนอื่นมาอัปเดตให้ฟังมากกว่านะครับว่าเทคโนโลยีที่ดีๆที่น่าสนใจเป็นยังไงบ้างแต่ผมอยากให้ฟังตัวหลักคิดมากกว่าว่าแล้วเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ให้มันดีไปยังไงเพื่ออะไรนะครับไม่ใช่แค่วัดไว้เท่าสายนะรู้ไว้ใช่ว่าเฉยๆสำหรับประชาชนผมอยากเล่าถึงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเดฟเดมองคาร์ดนะครับคนนี้เป็นคนไข้นะครับแล้วก็เขาเรียกตัวเองว่า e-patient Dev จะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาเคยไปบรรยายในการประชุมวิชาการของสมาคมเวชศาสตร์สนเทศของอเมริกาเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับแล้วผมได้ไปเอเทนเขาเนี่ยปกติสุขภาพดีนะครับแล้วก็ไปตรวจเช็คอัพธรรมดาพอตรวจเช็คอัพปั๊บโชคไม่ดีครับไปเจอจุดในปอดเขาก็อ้าวเลยแล้วบอกว่าเจอแล้ววินิจฉัยตรวจชิ้นเนื้อไปแล้วพบว่าเป็นlung cancer เป็นมะเร็งปอดนะครับเป็นมะเร็งปอดที่โดยชิ้นเนื้อเนี่ยยารักษาไม่ได้เขาบอกว่าคือมันยังไม่แพร่นะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยพบและไม่มียาที่ใช้แล้วคิดว่าเคียวว่าเขาตกใจมากจากว่าการรักษานะครับหรือว่าการเช็คอัพเฉยๆโดยไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นอะไรอยู่ดีๆมีเลเวลว่าฉันจะมีวันอยู่ไปขนาดไหนนะเขาเองได้ไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีเขาทำยังไงเขาก็ hopeless แล้วด้วยความ hopeless เขาก็ไปค้นเซิร์ชหมดเลยนะครับเซิร์ชแล้วก็ยิ่งเซิร์ชก็ยิ่ง hopeless ใช่ไหมครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็ไปโพสต์ในเว็บบอร์ดในเว็บไซต์ชื่อ Patients Like Me นะครับ Patients Like Me เป็นเว็บไซต์สำหรับคนที่ Patients Like Me คือคนที่เป็นโรคแบบเดียวกับฉันก็เข้าไปเสิร์ชเว็บพวกนั้นนี่นะครับแล้วก็เข้าไปถามว่าเล่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชิ้นเนื้ออย่างนั้นอย่างนี้มีใครมีคำแนะนำไหมแล้วมีคนอยู่คนหนึ่งมาตอบบอกว่าที่โรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งมีการทำ RCT ทดลองยา experimental drug ตัวใหม่ที่จะใช้ตอบโจทย์โรคของเขาชิ้นเนื้อของเขาตรงๆเลยนะครับคุณลองไปติดต่อดูถ้าคุณได้เข้าไปอยู่ในการรักษาในสถานีอันนั้นก็อาจจะมีโอกาสนะครับเขาก็ไปติดต่อแล้วก็ได้รับการเข้าไปคือ qualify ที่จะอยู่ในสถานีเข้าไปในสถานีแล้วคงโชคดีมากคงได้อยู่ใน experimental arm นะครับก็คือได้ยาโจทย์จริงด้วยไม่ใช่ยาปลอมนะครับก็สุดท้ายนะฮะเขาหายจากแคนเซอร์อันนั้นด้วยยาตัวนั้นเขาเลยเป็น cancer survivor ที่รู้แจ้งดวงตาเห็นธรรมว่าโหนี่ถ้าวันนั้นฉันไม่ไปถามออนไลน์แล้วมีคนมาตอบนะฉันตายไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับคือตัวอย่างของ personal health care ที่ผมคิดว่า touch คนชีวิตคนเขาหลังจากนั้นก็เลยเป็น advocate ของสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น participatory medicine นะครับคือการแพทย์แบบมีส่วนร่วมคนไข้มีส่วนร่วมไม่ใช่มานั่งอยู่แนวตัวเฉยๆหมอว่าไงก็ครับค่ะแต่ว่ามีส่วนร่วมแบบนี้นะครับเราเขาเรียกว่าเป็น patient engagement นะครับแล้วก็เทอมว่ามันคือ e-patient e-patient ของเขาไม่ใช่ electronic patient เราไม่ได้พูดถึง iPhone เราไม่ได้พูดถึง e-gadget แต่เขาบอกว่า e ของเขาเนี่ยหมายถึงคนไข้ที่ engage ไม่ใช่ passive นะเชิงรุกแล้วก็มีส่วนร่วมในการร่วมตัดสินใจร่วมรักษา
และพยายามทำก็เริ่มเป็นเรื่องชีวิตเขาเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลด้วยตัวเองด้วยนะครับและ equipped patient นะครับ equipped patient ก็คือคนไข้ที่มีการติดอาวุธคือมีอุปกรณ์โน่นนั่นนี่ที่จะช่วยตัวเองในการค้นคว้าหาความรู้แล้วก็ใช้ในการดูแลสุขภาพตัวเองซึ่งตอนหน้า IoT ทั้งหลายนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตที่จะมาช่วยคนไข้ equipped และมีเครื่องมือในการช่วยมอนิเตอร์ได้ดีขึ้นนะครับถัดไปก็ empowered patient คือ patient ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ hopeless ฉันมีปัญญาและฉันมีความสามารถที่จะไปค้นหาคำตอบนอกเหนือจากส่วนที่หมอแนะนำด้วยนะครับแล้วเขาไม่ได้พยายามจะบอกว่าทำตรงนี้แล้วอีกนอหมอนะครับมันก็คอมพลีเมนต์กันใช่ไหมครับแต่ว่ามุมเนี้ยผมคิดว่าเป็นมุมที่เรายังใช้น้อยนะครับในเมืองไทยเราการแพทย์ก็เป็นการแพทย์แบบ paternalistic ในอดีตมานะครับทุกวันนี้คนไข้ engage กับเราเยอะขึ้นแต่ engage ด้วยท่าทีบางทีก็จะเผชิญหน้าใช่ไหมครับบางทีก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับอีกแบบก็คือคนไข้ที่ educated นะอย่างที่บอก education ก็ educate ด้วยและ educate ในที่นี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง enlighten ทำให้ลูกตาเห็นธรรมว่าอ๋อชีวิตฉันต้องดูแลตัวเองฉันต้องใส่ใจฉันต้องมีวิธีพยายามหมอบอกว่าโฮปเลสก็ฉันก็ต้องพยายามของฉันไปตรงนี้หวังว่าจะช่วยคนไข้นะครับโอเคเคสเขาเองโรคลางแคนเซอร์ของเขาเนี่ยโชคดีในล้านนะฮะแต่ว่าพูดถึงถ้าพูดถึงคนไข้เบาหวานทั่วๆไปผมคิดว่าคำว่า engage หมอทุกคนคงคาดหวังนะครับให้คนไข้เนี่ยไม่ใช่อยู่กับเราแค่5 นาทีแล้วก็หวังเขากินยาแล้วก็จบแต่เขาอยู่กับตัวเอง3 เดือน 6 เดือนเนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองนะครับ equip patient empower patient educated patient enlightened patient นะครับเนี่ยคือตัวอย่างที่เขา advocate นะครับผมคิดว่าตรงนี้ตอบโจทย์เรื่องของ consumer health ตอบโจทย์เรื่องของ personal health care ได้อย่างดีนะครับส่วนคำว่า PHR ก็เป็นอีกเทคโนโลยีรูปแบบหนึ่งที่ใช้เพื่อให้คนไข้ engage กับตัวเองได้ด้วยนะครับอาจารย์สุสมนพูดไปแล้วนะครับ PHR หรือ personal health record ก็คือแอปพลิเคชันอิเล็กทรอนิกส์ที่คนไข้ในที่ที่คำว่าคนไข้รวมคนไม่ป่วยด้วยสามารถจะเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของตัวเองและจัดการสุขภาพของตัวเองข้อมูลของตัวเองนั้นได้ด้วยนะครับผมแยกให้ว่ามันมี PHR กี่รูปแบบนะครับรูปแบบหนึ่งเราเรียกว่า Tether รู้จักคำว่า Tether ไหมครับถ้าใช้ Hotspot ใน Android ใน iPhone มันก็ต้องมีแล้วว่า Tether ก็คือว่าเราเหมือนกับสร้าง Hotspot ขึ้นมาเพื่อให้แอปพลิเคชันเพื่อให้ device อื่นมาติดมายึดโยงนะครับ Tether แปลว่ายึดโยงเพราะ Tether PHR ในที่นี้หมายความว่า PHR ที่ยึดโยงอยู่กับ providers EHR ก็คือเราในระบบ HIS ของโรงพยาบาลเรามีประวัติคนไข้อย่างบ้างข้อมูลในนั้นเนี่ยก็แชร์ให้คนไข้เห็นด้วยนะครับจะให้เขาแอดอีดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะให้เขาเห็นแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่ให้เขาเห็นได้ด้วยนะครับบางทีเราจะเรียกง่ายๆว่าเป็น patient portal นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่เป็นออนไลน์ PHR ที่ไม่ได้เป็น Tether โดยตรงไม่ได้ผูกโยงกับ EHR แล้วก็คือขึ้นอยู่กับข้อมูลที่หมอพิมพ์อย่างเดียวนะครับแต่ก็เป็น PHR แบบที่คนไข้ยกตัวอย่างเป็นเปิดคือมีเว็บไซต์บริการนะครับแล้วคนไข้สามารถที่จะพิมพ์ประวัติตัวเองออนไลน์ผลแลบนะครับต่างๆพิมพ์ไว้ทำไมก็พิมพ์ไว้ engage กับตัวเองดูแลตัวเองบันทึกเผื่อตัวเองเกิด emergency แล้วจำไม่ได้แล้วจะต้องไปดูผลแลบดูผลให้หมอดูก็ทำไปนะครับก็มีทั้งแบบที่ stand alone นะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ธรรมดานะครับหรือแบบที่เป็นintegrate กับ EHR บางเจ้าได้อเมริกาก็จะมีอย่าง Microsoft Health Vault เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เป็น engage ได้ engage integrate นะครับ integrate ก็แปลว่าสมมติว่าข้อมูลในโรงพยาบาลใน EHR ที่เข้ากันได้พิมพ์ปั๊บประวัตินี้ก็จะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ Health Vault ที่คนไข้เข้าถึงได้ด้วยเพราะคนก็จะรู้แล้วว่าข้อมูลนี้หมอสั่งยาอะไรหมอdiagnosisหมอพิมพ์ประวัติไว้อย่างไรในขณะเดียวกันคนไข้ไปที่อื่นนะครับหรือคนไข้พิมพ์ประวัติบางส่วนเพิ่มเองหรือไปรับยาไปซื้อยากินเองแล้วแอดข้อมูลไปข้อมูลนั้นก็ไหลเข้าไปสู่ EHR ของโรงพยาบาลได้ด้วยและเป็นประโยชน์ต่อการดูแลคนไข้ต่อในคนไข้มาโรงพยาบาลนะครับตรงนี้เป็น PHR ที่ผมเรียกว่าเป็นในฝันได้นะครับก็คือว่ามันเชื่อมโยงทุกอย่างไปด้วยกันแต่ไม่ใช่นะครับเมืองไทยจะเกิดยากเพราะไม่มีมาตรฐานนะครับก็กลับมาที่โยงว่าเรื่องมาตรฐานนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เราแทบไม่ได้พูดถึงกันเลยนะครับต่อให้พูดก็พูดเป็นการบ่นแต่ไม่ได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาลุกขึ้นมาถามหน่วยงานที่เป็น authority ลุกขึ้นมาถามจริงๆนะครับอีกแบบหนึ่งคือ stand alone PHR ให้แบบไม่เกี่ยวกับออนไลน์เลยนะฮะยกตัวอย่างเช่น
สมัยก่อนจะมีแอปพลิเคชันเป็น PC based นะครับเดี๋ยวนี้อาจจะเป็น mobile based ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็น device ที่พิมพ์ข้อมูลประวัติตัวเองเฉยๆนะฮะUSB drive มันมีคนคิดคอนเซ็ปต์ว่าUSB มันไปกับเราทุกที่ถ้าเราพกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมีแอปพลิเคชันเป็น PHR ที่อยู่ในนี้ได้ไหมนะครับแต่ไม่ใช่เป็นไฟล์นะฮะเป็นไฟล์มันดูยากนะมีแอปพลิเคชันที่มันดูง่ายๆแล้วก็ไปที่ไหนก็เปิดดูได้มี viewer ให้ดูมี CD-ROM นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวนี้เราใช้น้อยลงแล้วนะครับหรือ paper นะครับจริงๆเราใช้ paper PHR มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ประวัติสมุดวัคซีนของเด็กนะครับประวัติพัฒนาการหรือ growth curve ของเด็กประวัติของการฝากท้องของแม่นะครับหรือสมุดของคนไข้โรคเบาหวานโรคความดันที่เขาต้องพกติดตัวนะครับซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดอย่างที่เราของเราได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นตัวอย่างของ PHR แบบหนึ่งนะครับแล้วเรา extend ตรงนั้นมาสู่แอปพลิเคชันในอิเล็กทรอนิกส์ได้เพราะจริงๆแล้ว pitfall ที่ผมเห็นใน PHR ในปัจจุบันนะฮะเมืองไทยเราทำ PHR มีหลายเจ้าที่เริ่มทำ PHR ไม่ใช่เป็น vendor commercial นะครับแต่ทำเป็นโดยงานของรัฐหรือว่าลองทำเป็น experiment เป็น prototype เพราะว่าความล้มเหลวอยู่ตรงที่ว่าไม่ได้คิดแบบคนไข้นะครับคิดแบบนักเทคนิคแล้วบอกว่าฉันจะทำซอฟต์แวร์ที่คนไข้อยากจะคีย์อะไรก็คีย์ได้คีย์แล้วคีย์ได้แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าฉันจะสามารถจะคีย์แบบอะไรได้หมดเลยทุกอย่างนะครับประวัติทุกอย่างอยากจะคีย์อะไรซ้ำเลยตามสบายถ้ามีฟิลให้คีย์นะครับที่ดูว่าคนไข้จะคีย์รู้เรื่องไหมใช่ไหมครับผมก็เลยบอกว่าผมได้คุยได้ฟีดแบ็กนะครับผมก็จะบอกว่าลองคิดใหม่ถ้าคุณเป็นคุณแม่ที่ท้องอยู่คุณต้องการจะคีย์อะไรคุณต้องการจะรู้อะไรคุณแม่อาจจะไม่ต้องการรู้ผลแลบทุกชิ้นของตัวเองหรอกเพราะคุณแม่ดูไม่รู้เรื่องนะครับอาจจะเอาแลบสำคัญไฮไลท์นะฮะแล้วบอกได้ว่าคุณแม่ซีดไม่ซีดคุณแม่เบาหวานไม่มีอะไรคร่าวๆเป็นต้นแต่ถามว่าข้อมูลอะไรที่สำคัญที่สุดกับคุณแม่และคุณแม่อยากจะรู้ที่สุดสุขภาพของลูกดีหรือเปล่าสุขภาพของลูกบางทีมันบอกยากจังเลยบอกยังไงดีครับแล้วคุณแม่มีส่วนร่วมได้ด้วยไหมทุกวันนี้หมอสูเราให้สอนคุณแม่ประจำให้นับลูกดิ้นนับลูกดิ้นถ้าลูกดิ้น10 ครั้งต่อวันแปลว่าก็สามารถที่จะแสดงว่าสุขภาพลูกน่าจะยังโอเคเป็นข้อมูลหยาบๆถ้าเกิดเรามีแอปพลิเคชันที่ให้คุณแม่เนี่ยพอลูกดิ้นทีนึงนะฮะคุณแม่คีย์ทีนึงคุณแม่จะใส่ใจคีย์มากเลยถูกไหมครับแล้ววันนี้จะมาดูว่าวันนี้เกิด10 ครั้งใช่ไหมครับนะครับคือข้อมูลนั้นก็หยาบระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้คนไข้ engage ได้ถามว่าแม่ที่ลูกเกิดมาแล้วเนี่ยจะอยากรู้อะไรเกี่ยวกับลูกก็ตีความเลยนะโกลด์เคิร์ฟพัฒนาการอาหารสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ต้องมองให้เห็นว่าแวลูคืออย่าไปคิดแบบdata อะไรฉันก็ให้ทำได้แล้วก็ทำไปสุดท้ายดีไซน์ก็ไม่ตอบโจทย์ไม่ engage และไม่ช่วยให้เขาเป็นเขาในบริบทของคนไข้กลุ่มนั้นนะครับนั่นคือตัวอย่างที่ดีที่ตัวอย่างหนึ่งคนไข้ NCD นะครับคุณพ่อผมเวลาคุณพ่อเป็นความดันว่าคุณพ่อเวลาไปตรวจคุณพ่อก็จะสนใจเรื่องแลบมากเลยนะครับแล้วก็บริเป็นคอเลสเตอรอลด้วยว่าตรวจแลบเนี่ยคุณพ่อก็จะขอสำเนาไปแลบจากหมอนะครับพอดีโรงพยาบาลหมอก็สนิทกันพอสมควรหมอก็อนุญาตให้คุณพ่อเอานั้นมาคีย์ Excel นะคุณพ่อก็มานั่งไล่เลยนะครับแล้วก็วันดีคืนดีปีนึงก็จะประมาณสักทีนึงส่งไปมาหาผมบอกว่าเนี่ย Excel ผลตรวจเลือดล่าสุดเป็นอย่างนี้แล้วดูให้เลยนะฮะว่าแต่ละคอลัมน์แทบแต่ละปีเป็นยังไงคุณพ่อบอกว่าดูแล้วสิ่งที่การคอนเซิร์นที่สุดคือเรื่อง LDL อย่างเดียวแต่เรื่องอื่นไม่มีอะไรนะครับคุณพ่อแปลผลเองด้วยนะฮะแล้วก็เอามาเพื่อบอกให้ลูกเฉยๆลูกเป็นหมอนะฮะรู้ให้รู้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับไอ้ผมเนี่ยไม่ได้รู้สเตตัสคุณพ่อเท่ากับคุณพ่อหรอกคุณพ่อ engage เห็นไหมฮะแต่เครื่องมือมันไม่สะดวกอ่ะมันเป็น Excel มันก็พอทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามีอะไรที่ดีกว่านั้นแล้วมีอะไรที่ฟีดแบ็กคุณพ่อได้ดีกว่านั้นว่าค่าแบบนี้แปลว่าอะไรมันมีริสแค่ไหนคุณพ่อควรจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมนี่ครับเป็นตัวอย่างของการออกแบบ personal health care เราเอาตัวเองเป็นคนไข้อย่าเอาตัวเองเป็นนักออกแบบนัก IT นะครับหรือแม้กระทั่งนักข้อมูลที่ชอบแต่ข้อมูลอยากได้ข้อมูลใช่ไหมครับคิดตัวเองนั่นคือ pitfall ที่เจอบ่อยๆนะครับ ideally นะครับ PHR ที่ดีที่สุดคือ PHR ที่เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่า hub and spoke model เป็น hub นะครับแล้วก็มีแกน spoke คือแกนซี่ล้อนะครับข้อมูลมาจากเคลมก็ได้เช่นสปสช.ถ้าส่งเคลมแล้วมันมีข้อมูลอะไรในฝั่งเขานะครับข้อมูลจากร้านขายยาถ้าเราร้านขายยาคลินิกหมออะไรต่างๆนะครับก็หรือโรงพยาบาลด้วยหรือคีย์กดให้คีย์เองได้ด้วยนะครับข้อมูลเหล่านี้คือข้อมูลที่หมอที่เป็น PHR ที่ดีที่สุด
ควรจะมีฟีเจอร์อีกอันหนึ่งเราเรียกว่า break the glass นะครับ emergency access break the glass เหมือนไฟอะลามเนี่ยครับเวลาเกิดไฟอะลามขึ้นมาที่ emergency เราทำไงครับ break the glass pull alarm นะครับ PHR จะมีประโยชน์ที่สุดกรณีที่คนไข้ไม่ได้ consent ไม่สามารถจะบอกหมอล่วงหน้าได้ว่าหมอฉันอนุญาตให้หมอดูนะแต่คนไข้สลบหมดสติเกิดอุบัติเหตุไม่รู้ตัวหมอไม่รู้ประวัติเพราะฉะนั้นถูกนำส่งแล้วหมอต้องการจะรู้ประวัตินะครับกรณีแบบนั้นคำถามคือกฎหมายจะว่ายังไงเรื่อง privacy เรากำลังทำเพื่อประโยชน์ของเขาอยู่ไม่ใช่หรือแล้วคนไข้ไม่อนุญาตเราจะปล่อยเขาให้ตายเพราะคนไข้ไม่อนุญาตชั่งน้ำหนักหรือว่าอนุญาตกับข้อมูลคนไข้ความเสี่ยงอะไรสำคัญกว่ากันแต่ถ้าถึงว่าคนไข้บอกอ้าวข้อมูลของฉันน่ะฉันไม่ได้คอนเซ็ปต์อะไรทำไงดีที่จะกฎหมายต้องมีไกด์ไลน์ของสิ่งที่กฎหมายยังไม่มีในปัจจุบันนะครับเพราะนั่นคือประเด็นแต่ว่าเรื่องคอนเซนต์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับการให้คอนเซนต์คนไข้แล้วก็อาจจะให้คนไข้เซ็นไว้ล่วงหน้าได้เลยก็ได้ว่าในกรณีฉุกเฉินเราจะคนไข้จะอนุญาตมาให้หมอมี break the glass system ที่ access เข้าไปได้จะมีกลไกอะไรมาบอกว่าหมอเป็นตัวจริงก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับผมมีฝันอันหนึ่งฝันนี้ฟังดูอาจจะคล้าย PHR แต่ก็ไม่คล้ายก็ได้นะครับฝันนี้เราเรียกว่า ATM in healthcare ATM in healthcare ก็คือhealthcare เราเนี่ยเหมือน ATM นะครับ ATM เรากดตู้ข้ามแบงค์ได้ถูกไหมครับกดเงินข้ามแบงค์ได้กดเงินข้ามจังหวัดได้ healthcare เราข้อมูลมันไหลข้ามจังหวัดไหมครับไม่ครับข้ามโรงพยาบาลนะครับจังหวัดเดียวกันก็ไม่ครับส่วนใหญ่นะฮะอาจจะมีบางจังหวัดที่เป็นข้อยกเว้นแต่ก็ไม่ทั้งหมดทุกโรงพยาบาลดีสิ่งที่ผมฝันคือทั่วประเทศทั้งโรงพยาบาลทั้งคลินิกทั้งรัฐและเอกชนนะครับคลินิกหมอด้วยร้านขายยาด้วยยิ่งดีเลยนะครับผมเป็นฝันอีก50 ปีนะครับกระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้องการข้อมูลในการช่วยในการมอนิเตอร์KPI ต่างๆนะครับรวมทั้งคนไข้เองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้อมูลโรงพยาบาลเองกับโรงพยาบาลดีเชื่อมกันแล้วข้อมูลที่คนไข้เข้าถึงได้ด้วยมันตอบทั้งเรื่องการรักษาของเราเองระหว่างโรงพยาบาลมันตอบเรื่องของตอบโจทย์ KPI ของกระทรวงได้ข้อมูลเป็นเชิงบริหารจัดการมันตอบในเรื่อง PHR ของคนไข้ได้ด้วยถูกไหมครับข้อมูลเดียวกันคนไข้ก็ access ได้คนไข้อาจจะ add ข้อมูลบางส่วนแล้วมัน contribute กลับไปที่โรงพยาบาลต่างๆได้ด้วยฝันเนี่ยครับเราเรียกว่า Health Information Exchange หรือ HIE แต่ตรงเนี้ยนะครับเป็นเรื่องท้าทายมากนะครับเป็นเรื่องฝันอีกนานแล้วก็ผมคิดว่า PHR เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบนะครับและแต่มุมมองคนนะบางคนบอกว่า PHR คือคำตอบแปลว่ามองว่าถ้าคนไข้ไปไหนแล้วคนไข้ถือข้อมูลตัวเองไปนี่คือคำตอบที่ดีที่สุดส่วนหนึ่งก็จริงเพราะคนไข้ engage กับเราคนไข้มี empower แต่ถ้าเราต้องมีรายออนคนไข้ถือไปเสมอนะมันก็จะมีข้อจำกัดใช่ไหมครับว่ากรณีของฉุกเฉินส่วนหนึ่งกรณีคนไข้ที่ไม่ได้สนใจเทคโนโลยีเลยไม่ใส่ใจอะไรเลยเราก็ซวยสิก็ไม่มีข้อมูลที่ดีพอในการช่วยเหลือตัดสินใจเพราะมันขึ้นอยู่กับมองว่าอะไรเป็น subset ของอะไรจะมองเป็น Health Information Exchange เนี่ยเป็น subset ของ PHR เป้าหมายใหญ่คือให้คนไข้ access ได้แล้วส่งทุกอย่างเป็น data source ก็ได้มองคนนั้นคือมอง personal health care ก็ถูกมองอีกมุมหนึ่งถ้ามองการแลกเปลี่ยนข้อมูลทั้งระบบโรงพยาบาลกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลกับกระทรวงโรงพยาบาลกับคนไข้และ PHR ในโรงพยาบาลคนไข้เนี่ยเป็น PHR ก็จะเป็น subset ของพาร์ท HIE ก็ได้